บนโซเชียลแชร์คลิปพร้อมคำบรรยายระบุว่ารถยนต์ที่น้ำมันหมดถังจะกลายเป็นระเบิดชั้นดีดังนั้นอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องเติมน้ำมันให้เต็มเข้าไว้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสิ่งแวดล้อมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับคลิปที่แชร์กันนี้จริงไหมครับการทดลองที่เขาแสดงให้ดูนั้นก็ถูกต้องตามนั้นนะฮะเข้าใจว่าเขาทำเป็นถังน้ำมันที่เป็นระบบปิดแล้วมีอุปกรณ์ทำให้เกิดประกายไฟใส่ไว้อยู่ในถังคนบังคับควบคุมจากระยะไกลสปาร์คขึ้นมานี่ก็ถ้าเกิดน้ำมันเยอะอากาศน้อยการระเบิดก็จะไม่แรงแต่ว่าถ้าน้ำมันน้อยอากาศเยอะก็คือกรณีสุดท้ายที่เขาทำให้ดูถังน้ำมันว่างเปล่าการระเบิดก็จะแรงที่สุดเพราะกลไกการติดไฟนั้นขึ้นอยู่กับส่วนผสมของอากาศด้วยธรรมชาติของเหลวทั้งหลายที่ติดไฟได้เนี่ยการติดไฟมันจะไม่ใช่ตัวน้ำมันหรือตัวของเหลวเองแต่ว่าสิ่งที่ติดไฟเนี่ยคือไอระเหยของมันซึ่งถ้าเป็นน้ำมันเบนซินหรือถ้าฝรั่งเขาเรียกแก๊สโซลีนอัตราส่วนที่จะติดไฟได้มันจะอยู่ที่ประมาณ 1.4 ถึง 7.6% ในอากาศนิดเดียวเองไอน้ำมันนิดเดียวแล้วก็อากาศต้องเยอะถึงจะติดไฟได้ถ้าน้ำมันเต็มถังอากาศก็จะมีน้อยอากาศติดไฟก็จะน้อยกว่าหรือติดไฟแล้วก็จะระเบิดรุนแรงน้อยกว่าถังที่เกิดเป็นว่างเปล่าเนี่ยคลิปนี้เผยแพร่ในช่องสารคดีชื่อดังต่างประเทศที่น่าเชื่อถือสูงนะครับแต่ปัญหาอยู่ที่ข้อความที่แชร์มาด้วยกันเขาสรุปว่าอากาศร้อนๆขนาดนี้เติมน้ำมันให้เต็มเข้าไว้ผมว่านี่ข้อสรุปอย่างนั้นไม่น่าจะถูกต้องคือจริงๆแล้วโอกาสที่น้ำมันจะระเบิดอย่างนั้นได้เนี่ยยากนะฮะอุณหภูมิมันจะต้องสูงถึงจุดลุกติดไฟถ้าเป็นน้ำมันแก๊สโซลีนก็ประมาณเกือบ300 องศา280 องศาซึ่งอุณหภูมิขนาดนี้แทบจะไม่มีทางเกิดได้เองในภาวะปกติไปจอดรถตากแดดอะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้แล้วก็ถ้าอีกกรณีหนึ่งก็คือมันจะต้องมีประกายไฟมีแหล่งกำเนิดไฟแต่โอกาสที่จะเกิดประกายไฟผมว่าก็ยากอยู่ดีเขาเตือนว่ารถที่น้ำมันหมดถังจะกลายเป็นระเบิดชั้นดีไม่ฮะถ้าน้ำมันหมดผมจะกังวลว่ารถมันวิ่งไปไม่ได้มากกว่าที่จะเป็นระเบิดชั้นดีคือการออกแบบของถังน้ำมันการออกแบบของรถเนี่ยเขาก็คำนึงถึงปัจจัยเหล่านี้อยู่แล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่รถที่มีน้ำมันหมดถังแล้วจอดทิ้งไว้เฉยๆแล้วอยู่ๆมันจะระเบิดขึ้นมาเองยกเว้นว่าเกิดอุบัติเหตุไปชนอะไรอย่างนั้นมันก็มีโอกาสระเบิดแต่ว่าถ้าไม่ว่าน้ำมันจะเต็มถังหรือหมดถังคุณไปชนน้ำมันรั่วไหลออกมาโอกาสที่จะติดไฟเกิดระเบิดมันก็มีเหมือนกันแหละอากาศร้อนๆแบบนี้ไม่ได้ทำให้ระเบิดได้ง่ายขึ้นหรอครับอุณหภูมิของน้ำมันแก๊สโซลีนเนี่ยถ้าจะให้มันลุกติดไฟเองโดยที่ไม่ต้องถูกจุดเนี่ย280 องศาซึ่ง280 องศานี่หมายความว่าเราต้องสาดเข้าไปในเตาหรืออะไรที่ร้อนๆอ่ะไม่ใช่จับตากแดดเฉยๆตากแดดเฉยๆยังไงอุณหภูมิมันก็ไม่ถึง100 องศางั้นโอกาสที่จะระเบิดเองจากการตากแดดไม่มีอาจารย์ชี้ว่าไม่ต้องตกใจใช้รถยนต์กันไปตามปกติเติมเต็มเติมไม่เต็มแล้วจะทำให้ติดไฟง่ายทำให้ระเบิดอันนี้น่าจะเป็นข้อสรุปที่เกินไปถ้าเป็นการใช้งานปกติไม่ต้องไปกังวลกับประเด็นนี้ในภาวะปกติไม่ได้จุดติดไฟง่ายขนาดนั้นแต่ว่าแน่นอนล่ะถ้าเกิดเติมล้นจนน้ำมันไหลนองมาข้างนอกหรือว่าเลยปิดฝาก็คงอันตรายเหมือนกันก็คงต้องตรวจเช็คด้วยเนาะดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับคลิปเป็นเรื่องจริงการทดสอบทั้งหลายเป็นเรื่องจริงแต่ว่าไม่ต้องตื่นเต้นตกใจว่าเติมน้ำมันไม่เต็มถังแล้วจะทำให้โอกาสเกิดการระเบิดมากกว่าน้ำมันที่เต็มถังในภาวะปกติมันไม่เกิดอยู่แล้วแต่เกิดจริงก็ต้องตั้งใจจุดนะบางครั้งความหวาดกลัวอย่างไม่เข้าใจก็ทำให้เราพลาดการระวังในจุดที่สมควรได้นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชั่วก่อนแช่ก่อนสิแช่อีกอย่างต่างๆให้หู้ข้อมูลขอเท็จจริงชั่วอิหลีจังแช่เด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์